บทที่17หน้า273พบท้าวสักกะเทวราชในแต่ละวันจะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเดินทางเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อสายทองณวัดป่าห้วยกุมตามแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเย็นเป็นอย่างนี้อยู่เสมอทุกวันวันหนึ่งช่วงเวลานั้นเป็นเวลาเย็น5 โมงจะเข้าช่วงเวลา6 โมงเย็นได้มีบุรุษคนหนึ่งไม่ทราบว่าเดินทางมาจากที่ใดเข้ามาสู่วัดป่าห้วยกุมหลวงพ่อสายทองในขณะนั้นนั่งอยู่รูปเดียวในศาลาไม้เล็กๆปัจจุบันรื้อออกแล้วที่ใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจของสงฆ์และต้อนรับญาติโยมบุรุษหนุ่มเดินขึ้นมากราบนมัสการหลวงพ่อสายทองจึงกล่าวทักโยมมาจากไหนมีธุระอะไรจึงมาหาเรามีเหตุเดือดร้อนใจอันใดหรือบุรุษหนุ่มกราบเรียนให้ทราบกับผมตั้งใจมาพบเพื่อมากราบไหว้จากนั้นบุรุษหนุ่มจึงได้ขอโอกาสสนทนาธรรมสอบถามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอรรถธรรมในสิ่งที่สงสัยหลวงพ่อสายทองเมตตาตอบให้ทราบตามภูมิธรรมที่พอชี้แจงได้สนทนาไปได้ระยะสมควรหลวงพ่อสายทองยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของบุรุษหนุ่มผู้นี้เลยเมื่อชายหนุ่มทราบจึงกราบเรียนให้หลวงพ่อสายทองทราบใจความกระผมมีชื่อตามที่ผู้คนเรียกขานผมว่าพิจารณาทบทวนชื่อนี้แล้วคนผู้นี้ท่าทางไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่แท้เมื่อสนทนาธรรมกัน2 ต่อ 2จนเป็นเวลาพอสมควรแล้วบุรุษหนุ่มนี้จึงได้กราบนมัสการลากลับเดินลงศาลาไปแล้วหายไปโดยไม่ทราบหายไปไหนหายไปอย่างไรหลวงพ่อสายทองรับรู้ชื่อพิจารณากลับไปกลับมาหลวงพ่อสายทองถึงกับสะดุ้งตกใจทราบว่าคนผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปแต่คนผู้นี้คือท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสารวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ลงมากราบนมัสการสนทนาธรรมกันในครั้งนี้ด้วยการแปลงกายลงมาให้หลวงพ่อสายทองเห็นในรูปกายเนื้อนั่นคือเรื่องราวของผู้เป็นใหญ่แห่งสารวงสวรรค์ท้าวสักกะเทวราชยังแปลงกายลงมาเป็นมนุษย์เพื่อมากราบนมัสการพระอริยะเจ้าขึ้นชื่อว่าบุญนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาแม้แต่บรรดาสรรพสัตว์ต่างๆเล็กๆน้อยๆล้วนแต่อยากมาเกิดเป็นคนเพราะสัตว์เหล่านี้จะมาสร้างกุศลคุณงามความดีอย่างมนุษย์ไม่ได้พวกนกหนูมดดำมดแดงมีแต่อยากมาเป็นมนุษย์ทั้งนั้นเพราะหากอยู่ในสภาพสัตว์จะทำอะไรก็ไม่ได้จะไหว้พระสวดมนต์ก็ไม่เป็นจะมาทำบุญทำทานก็ไม่ได้จะมานั่งสมาธิภาวนาก็ไม่ได้จึงไม่มีโอกาสที่จะปรับปรุงให้ตัวเองดีขึ้นได้ต้องเสวยทุกข์สุขไปตามไมถากรรมตามกรรมของตนมนุษย์เป็นสถานย่านกลางที่จะสร้างคุณงามความดีได้ทุกระยะโดยมีสิทธิ์เต็มที่ไม่มีใครจะมาขัดข้องไม่มีใครจะมาห้ามได้ฉะนั้นแต่ละชีวิตจึงอยากมาเกิดเป็นคนเพื่อจะได้สร้างคุณงามความดีหากผู้นั้นอยู่ในสภาวะความทุกข์ยากตรากตรำเสวยทุกข์ในอบายภูมิทั้ง4มีเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั้นเป็นเพราะสร้างบาปสร้างกรรมทางด้านไม่ดีจึงตกมาสู่อบายภูมิซึ่งหากความสุขไม่ได้ถ้าหากอยู่ในฐานะนี้ก็ไม่มีโอกาสสร้างคุณงามความดีดังนั้นผู้ที่ฉลาดจึงไม่ควรประมาทในการสร้างความดีให้แก่ชีวิตตนเองพญานานับหมื่นมากราบบูชาในแต่ละค่ำคืนอันเป็นเวลาที่ปลอดผู้คนมนุษย์ที่เข้ามานมัสการหลวงพ่อสายทองแล้วจะเป็นช่วงเวลาของเทวดาที่มาจากชั้นภพภูมิต่างๆทั้งเบื้องบนเบื้องล่างตลอดจนเหล่าพญานาคจึงได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการวันนั้นขณะที่หลวงพ่อสายทองท่านเดินจงกรมครั้นแหนหน้าออกไปหันกลับหลังท่านถึงกับแปลกใจเมื่อพบกับกลุ่มชนมีจำนวนเรือนหมื่นตนหลวงพ่อสายทองจึงถามพวกเจ้าพากันมาจากไหนและพากันมาทำไมที่นี่ผู้เป็นหัวหน้าพญานาคในรูปมนุษย์แปลงกายมาเรียนกระผมเป็นพญานาคกระผมเป็นหัวหน้าพาหมู่คณะมากราบท่านและมาขอฟังธรรมหลวงพ่อสายทองเมื่อได้รับทราบเรื่องราวของแขกที่มาเยือนในยามวิกาลแล้วจึงแสดงธรรมเรื่องศีลให้เหล่าพญานารับฟังให้โอวาทให้ตั้งใจปฏิบัติรักษาศีลเพื่ออานิสงส์จะได้มีวาสนาเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติมาเป็นมนุษย์และมีโอกาสพบพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมเลื่อนลำดับภพภูมิของตนต่อไปเหล่าพญานาคได้สดับรับฟังเช่นนั้นเป็นเวลาพอสมควรจึงได้พากันกราบนมัสการลาจากนั้นจึงค่อยๆเลือนหายไปรู้ถึงสิ่งไม่ดีจะเข้ามาในวัด
ในวันหนึ่งขณะที่พระเนรนั่งอยู่ภายในวัดจู่ๆหลวงพ่อสายทองนั่งอยู่ในศาลาไม้หลังเล็กๆจึงได้รีบสั่งให้พระลูกศิษย์รีบไปปิดประตูวัดไปเร็วๆสิ่งไม่ดีกำลังเข้ามาไปรีบปิดประตูขณะนั้นหลวงตารูปหนึ่งซึ่งเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนได้มาบวชชนะวัดป่าห้วยกลุ่มตลอดช่วงเข้าพรรษาเมื่อท่านออกไปดูบริเวณหน้าประตูวัดจึงได้พบกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งดื่มสุราเดินทางมาที่วัดและมีวัตถุประสงค์เพื่อมาขอหวยจึงทำให้ทุกคนได้รับรู้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อสายทองยังทราบที่ห่างออกไปในระยะทาง300 กว่าเมตรที่เป็นสิ่งไม่ดีจะเข้ามาในวัดทั้งที่ไม่มีใครทราบเหตุการณ์ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าจะมีบุคคลประเภทนี้ยังกล้าเดินทางเข้ามาวัดแหล่งที่อุดมไปด้วยศีลธรรมดูก่อนภิกษุทั้งหลายถูกแล้วแม้เราก็ไม่เคยได้ยินข้อที่ว่าบุรุษละเว้นเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยแล้วถูกพระราชาจับฆ่าหรือจองจำเนรเทศหรือลงโทษอย่างอื่นตามควรแก่เหตุเพราะเหตุที่มีเจตนาเว้นจากที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยโดยที่แท้กรรมชั่วของบุรุษนั้นต่างหากที่ประกาศว่าบุรุษนี้ประกอบเนืองๆซึ่งที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยจึงฆ่าหญิงบ้างชายบ้างจึงถือเอาสิ่งที่เขาไม่ให้จากบ้านบ้างจากป่าบ้างด้วยอาการแห่งขโมยจึงก้าวล่วงในภริยาของผู้อื่นจึงหักรานประโยชน์ของคฤหับดีบ้างบุตรของคฤหับดีบ้างด้วยการพูดปดเขาย่อมถูกพระราชาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับฆ่าหรือจองจำเนรเทศหรือลงโทษอย่างอื่นตามสมควรแก่เหตุเพราะเหตุที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย